โป่งริมอ่าง150 เมตรครับเส้นทางตามนี้เลยครับไม่ยากเดินสบายเมื่อวานเราได้ไปทางขวาที่เราไปดูน้ำตกกันอันนี้เราจะไปทางซ้ายแบ่งพื้นที่การเดินหมดวันเดียวเดี๋ยวไม่สนุกเดี๋ยววันต่อไปไม่มีอะไรทำmoney, throw it in, booty bouncing, go ahead. Rolls Royce, Lamborghini, blue Medina, always beaming, rag top, chrome pipes, blue light.